นางสีคืนโลายไปได้มื้อนี้ก็สิประมาณโลคนลงหลายมื้อนี้พี่น้องเว้ยเช้าเป็นลมเป็นแดดมากคนเต็มมื้อน้องการหาอยู่หากินจังซี่แหละโสดมือหมานปนเปื้อกันไปพี่น้องเว้ยได้มือบ่ได้ก็บ่ได้ชีวิตต้องลุ้นหาปลารุ่นทุกเวลารุ่นบาทนั่งรุ่นบาทนี่หลายหนึ่งนะจัดเลย หนักไม่เข่าลายนั่งมันซะนั่งขาทงหัวหมดเขาได้ใช้ข้าเขา เหือนะ โมเมนต์นะขอพวกมือประชุม ไม่ได้หลายจริง นี่เราจะตามว้อยขามเลยพี่น้องเอ้ยหนาวประมาณก็ได้บุญนักขุดแถวเดี๋ยวเอาแฮมาเอาแฮมาลองทำขุดแล้วคอยลงขุดเลยแถวเมื่อวานเลยสองอันคนน้องหากินแล้วนี่แหละโอ้ฮอดพังเป็นทีเรียบห้อยจอดท่า